วันที่ค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ต้องเร่งรีบนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนะคะฝนนะคะได้ตกลงมาทั้งคืนเลยนะคะทำให้ถนนหนทางเราเนี่ยค่ะช่ำแฉะกันไปเลยทีเดียวนะคะเจ้าแพลนที่ว่าตื่นเช้ามาเราจะขนก้อนเห็ดนะคะขนก้อนเห็ดไปเข้าโรงบ่มที่สวนนะคะวันนี้ก็จำเป็นที่จะต้องรีบขนนะคะหลังจากที่ฝนหยุดตกแต่แป๊บหนึ่งนะเจ้าเราก็ได้ทำการนะคะขนก้อนเห็ดเนี่ยค่ะไปเข้าโรงบ่มที่สวนนู่นนะคะและเฮาก็จะได้เร่งนะคะเร่งรีบนี่ทันเวลาก่อนที่ฝนจะตกนะคะที่เพื่อนๆเห็นนี่เราก็เตรียมพยางพลาสติกเนาะมาคุมตัวระหว่างที่เราขนนะคะคันนี้ก็จะเป็นคันแรกนะคะช่วงระหว่างที่ขนกันอยู่นี่นะคะท้องฟ้าก็ยังไม่เปิดเลยนะคะก็ยังมืดครึ้มอยู่ตลอดเวลานะคะ